อยกินยากินอาหารแล้วเฮาจำเป็นต้องเสริมแร่ธาตุในร่างกายแหละธาตุในร่างกายนี่ช่วยเรื่องอีหยังซอยเสริมวิตามินต่างๆในร่างกายให้ร่างกายเจริญเติบโตของเฮานี่สิใส่เป็นตัวเนี่ยค่ะของ EVA ตัวนี้สิเป็นแร่ก่อนไล่แมลงเด้อันเนี้ยมันสิบ่เป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงเด้เวลางูควายเลียเข้าไปแล้วนี่มันสิระเหยตามรูขุมขนเนี่ยนอกจากกางมุ้งแล้วก็พ่นยาเฮาเลือกใส่ตัวนี้ค่ะอยู่ฟาร์มเลือกใส่ตัวนี้แรกก่อนของ EVA ตัวนี้เลยนี่